วันนี้เราจะประกอบ JLO 6ที่ซื้อมาล้างเรียบร้อยแล้วก็บางอันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อะไรพอหาซื้อใหม่ได้ก็ซื้อพวกหัวเนาะประเกนอะไรพวกนี้ครับเอาเลยว่ะอย่าช้า